พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโปรดการต่อเรือใบเป็นอย่างยิ่งโดยเรือใบฝีพระหัตถ์ที่สำคัญมี3ประเภทได้แก่เรือใบประเภท Enterprise ประเภท OK และประเภท Mod เรือใบลำแรกที่ทรงต่อเองในปี 2507 เป็นเรือใบประเภท Enterprise ชื่อเรือราชปแตน 2-3 ปีต่อมาทรงได้ต่อเรือใบประเภท Mod ขึ้นเป็นครั้งแรกหรือที่รู้จักกันในนามเรือใบมดซึ่งเป็นเรือใบที่ทรงพัฒนาให้มีขนาดเล็กเบาเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วเหมาะกับรูปร่างคนไทยและเหมาะสำหรับใช้ในการแข่งขันนับเป็นพระอัจฉริยภาพที่ต้องจารึกไว้ในหทัยสยาม